กับผมกับเจไมค์ครับแล้วกับวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นเกมฮีเรียสิเข้ามาปุ๊บก็ตายปั๊บเลยแล้วก็เกมนี้เครื่องบินอะไรไม่รู้ก็จะถามคุณอิชิตันถามคุณอิชิตันเพื่อนพี่ไงมึงไม่รู้จักชื่ออิชิตันเหรออิชิชื่ออิชิเขารู้จากเรือจากเครื่องบินจากทุกอย่างครับมันชื่ออิชิแต่หนูเติมคำว่าตันค่ะอิชิตันรู้มันอะไรไม่รู้ยันบินไม่รู้อันนี้บ้านมันเหรอไม่ใช่ต้องยุ่งเฮ้ยทำไมมันมีประตูเยอะจังเนี่ยมึงต้องมายุ่งเสื้อฟ้านี่มันเครื่องบินนี่ต้องมายุ่งอวกาศคิดว่าเป็นเชี่ยวเลยยาอวกาศกาศอวกาศอวกาศพ่ออวกาศพ่อให้เผื่อเสื้อฟ้าบนใดที่มีที่นั่ง100 กว่าที่เฮ้ยมันจากมั้งนายไม่เห็นเพื่อนพี่เลยมันไม่ได้จอยกับกูเลยกี่ปีแล้วมีเป้ด้วยแม่ฟ้าเดี๋ยวตากผ้าเสร็จมันขึ้นมาถ้าใครรู้ก็ส่งมานะครับด้านล่างเลยยาอวกาศกับพ่อก็จะตายแป๊บฉันจะรู้ทุกสิ่งโยเฮ้ยไม่โอ้เฮ้ยผิวชีพมันจะไปกระโดดลงผิวชีพต่อครับยศต้องจากความเสื่อมต่อเฮ้ยอะไรอ่ะเครื่องบินนี้ไม่รู้จักมันรู้จักเครื่องบินไหมเสียงยุยพี่ว่านกำลังขี่เครื่องบินเหรอพ่อหรือพี่วานบินเนี่ยพี่วานบินโกบินอยู่สักกูกำลังถ่ายคลิปเลยนะก็นะครับมีด่าไปหลายชุดเลยนะครับอันนี้จะน่าจะเปิดประตูเริ่มซื้อชีพรู้สึกจะมาที่เดิมนะคะอย่ามายุ่งโหต้องมายุ่งเลยต้องยุ่งเป็นสุดคนจริงก็เลยก็คือชีพไอหมาน้อยนั่นแหละไอหมาคนขับคนขับก็คือหมาไม่รู้ตามเห็นอะไรไม่รู้เครื่องบินพังยานอวกาศพังแล้วค่ะว่าอะไรขึ้นจากเขาลงที่ยอบินลงตัวชีบินกำลังดูสเตย์เลยปรากฏเครื่องบินเน่าโอ้ยคาดไม่อยู่ตอนนี้กำลังเล่นอะไรอยู่คะตายหายมั้งสดจริงกำลังหาเพื่อนพ่อโอ้โหแม่มีหลายชุด
มานี่ดิ 100 ซาเพิ่มเต็มเลย สีเหลืองสีพูวันนี้สีส้มไม่มีบูสีฟ้ามีโกโก้สีเหลืองแกะสีดำและสีขาวไม่มีเป็น100 ชุดมาเป็น100 ชุดเลยดูหน่อยถึงยาวมาไฟไหม้เครื่องบิน no พี่วานเขาจับพี่วานแน่เลยพี่วานเราไปทำอะไรเขาเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลยไฟไหม้แต่งเอาก็จะใช้ควันนี่คือควันนะครับควันสลับเต็มเลยกูสลับเต็มเลยตัวควันไม่เชี่ยทำผิดปลาก็ทำผิดควันเอาสักเชี่ยกูไม่ได้จะทำควันนี่คือควันอย่ามาไหม้ควันน้ำสิเอาน้ำเลยโอ้โหควันโอ้โหไอ้สัตว์มันไหม้ควันกูเดี๋ยวชิบหายเติมตรงไอ้นี่ดิห้าเสือทำผิดอีกสุดโอ้เปลี่ยนลาวาแล้วก็มันจะมาโผล่ไฟไหม้กูโดนสภาพบินจากร่างมานี้เหรอเครื่องบินเขาห้าเครื่องบินมีแต่ควันมีไดนามิกด้วยตายแล้วเชื่อครับมีควันกำไมเดี๋ยวข้างล่างอะไหลหยุดย้อยอะไฟไหม้ก็หาควันก็ต้องทำควันดูกูโกรธเลยน้ำจากใต้น้ำโย่ไอ้หายแผนนี้ก็จบน้ำลุกเอาฟ้ามีเหมือนน้องว่าเนี่ยคนละใบไม่มีใบกระเป๋าหนูไม่ใช่หรอของหนูอยู่บ้านยาโบไม่ใช่ของหนูไม่เอาไปก็หนูก็ไปเอากับแม่สินี่เป็นของน้าน้ำจะให้น้องทำไมอ่ะแม่ไม่เอามานี่มันมี2 ใบเหมือนกันมี2 ใบรอเขามาเขาไม่ดีเลยไปละ
บื่อให้มันไม่ครับ เห็นว่าเสื้อผ้าอยู่นี่เต็มเลยนะเนี่ย ไปนรกดีกว่าไปนรกดีกว่า เล่นอีกอะเล่นถึงวันนั้นอีกอะไปแล้วไม่เลิก ยุ่งจะยุ่งด้วยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย โอ้